มันจัดครับคลิปนี้สุดยอดครับยอมใจพี่ทั้งสองจริงๆครับกับคูโบต้า MU 5702ครับกับ M 6040ครับ2คันถึงดินจะลมครับแต่ก็พยายามเก็บงานให้เสร็จครับลมแรงครับโอ้หันมาดู MU 57กันบ้างครับอันนี้ก็ไถครับตอนนี้โอ้ไถค่อนข้างยากครับดินเหนียวโอ้ดูรถดูโอ้เป็นก้อนเลยโอ้เริ่มไถแล้วครับ60ก็ไถแล้วครับปัดมาทาง60กันบ้างจะได้ดูทุกคันครับไปพร้อมกันระหว่าง60กับ57ครับฝั่งนี้ดินจะแห้งหน่อยครับไถง่ายมาดูฝั่งนี้ครับ57
ดินเหนียวไถยากครับฝั่งนี้เอาเปลี่ยนข้างกันบ้างครับ R7 มาฝั่งดินเหนียวกันบ้างอ๋อไม่ใช่ครับ60มาฝั่งดินเหนียวกันบ้างครับอีกฝั่งข้างบนให้57ไถโอ้บอกผิดว่าถือกับใครทางบอกว่าถืออยู่โอ้ยับนี่ครับรถแรง60ครับโอ้ไปกอดกี่ไถพี่น้องโอ้สังเกตนี่57นี่ตั้งฐานไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับมันจะบิดมาครับ60ก็วิ่งตรงกว่าเจอดินเหนียวครับเห็นไหมครับดูครับดูโอ้มันออกเปิ้นๆจักหน่อยครับออกเปิ้นๆครับ โอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อยเสร็จงานแล้วครับไถเสร็จน่าจะเสร็จแล้วครับนี่โอ้ส่งงานครับบ่าย3พอดีโอ้เดี๋ยวไปดู M60 เล่นที่ตมกันหน่อยครับใครดึงเอานะนี่แหมใครดึงเอาครับตรงที่ลดลงไม่ได้โอ้โอ้โอ้
ไปได้ครับโอ้สบายครับเรียบร้อยหายห่วงครับมันมีรอบ2แน่นอนเสร็จแล้วครับโอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อยสบายใจครับเสร็จเรียบร้อยครับจมไป1 รอบสำหรับ M6040 นะครับโอ้เรียบร้อยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับม่วนแน่นอน